ตัวเราสัตว์ที่เด็กๆรู้จักอะค่ะมีควายด้วยมีตัวอะไรอีกมีแพะมีไก่มีนกแล้วมีตัวอะไรคะมีเป็ดมีวัวแล้วมีวัวมีเป็ดมีเป็ดมีไก่อ่ะเดี๋ยวต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆร้องเพลงเคยเล่นไม่เพลงร้องเพลงร้องพัดเสร็จแล้วครูเบนจะให้เด็กๆทำท่าสัตว์ตามที่คุณครูบอกทำได้ไหมคะได้จะโอ้ยขอที่เคาะคุณครูหน่อยลูกเด็กๆเคยร้องไหมร้องเพลงร้องพัดเคยเล่นไหมคะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเด็กๆยืนขึ้นค่ะยืนขึ้นนะคะเป็นตรงๆไปหน่อยเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยเนาะ3 4นะลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมลมพัดอะไรลมพัดอะไรฉันจะบอกให้พัดให้เด็กๆแปลงร่างเป็นนกน้อยรอบต่อไปค่ะลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมลมพัดอะไรลมลมพัดอะไรฉันจะบอกให้พัดให้เด็กๆแปลงร่างเป็นกระต่ายน้อยน่ารักกระต่ายทำไงคะกระโดดต่อไปลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมลมพัดอะไรลมลมพัดอะไรฉันจะบอกให้พัดให้เด็กๆแปลงร่างเป็นน้องหมาน่ารักต่อไปค่ะเดี๋ยวจะให้เด็กๆออกมาจับคู่ให้คุณครูนะคะแล้วคุณครูขออาสาสมัคร2 คนแต่เดี๋ยวเรามาดูก่อนมันเป็นไงเนาะว้าวมันมีสัตว์เต็มเลยใช่ไหมใช่ไหมคะมีสัตว์เต็มเลยมีบ้านของสัตว์เต็มเลยแต่ว่ามันยังดูไม่สวยเลยยังไม่รู้ว่าสัตว์ตัวนี้จะอยู่บ้านแบบไหนใครจะออกมาจับคู่ให้คุณครูได้โอ้โหแพลออกมาค่ะกับใครเลือกเพื่อน1 คนผู้ชายนั่งลงลูกผู้ชายนั่งลงเดี๋ยวให้แพลเป็นคนเลือกเพื่อนนะคะเพื่อนเอาผู้ช่วยมา1 คนน้องดิฟน้องดิฟออกมาค่ะปรบมือให้เพื่อนออกมาค่ะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเลยนี่ก่อนเลื่อนโต๊ะออกค่ะเราจะได้มองอีกครั้งน้องดิฟออกมาแพลออกมาค่ะฝั่งโน้นหนูช่วยกันเลือกนั่งลงก็ได้ลูกหนูช่วยกันเลือกเอาสัตว์ตัวไหนดีเนาะหยิบออกมาให้คุณครูเลยเดี๋ยวคุณครูช่วยแปะเสือใช่ไหมคะใช่เอาเสือบ้านของเสืออยู่ที่ไหนเอ่ยป่าอยู่ไหนคะบ้านของเสืออยู่ที่ป่าใช่ไหมใช่ค่ะแล้วคุณครูขออนุญาตแอบตรงนี้ก่อนเต็มบ้านของเสืออยู่ที่ป่าให้น้องดิฟหาบ้างค่ะน้องดิฟเอาตัวไหนตัวนี้ตัวอะไรลูกสุนัขแล้วบ้านของสุนัขจะเป็นแบบไหนคะหยิบมาเลยค่ะหยิบบ้านของสุนัขออกมาเลยเพื่อนจับคู่ถูกไหมคะถูกค่ะบ้านของเสืออยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่ป่าบ้านในกล่องพิเศษของคุณครูมีสัตว์มากมายเลยมีสัตว์เยอะมากเลยนะคะของคุณครูเนี่ยในกล่องเนี้ยมีสัตว์ มีทั้งสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าสัตว์ที่เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนสัตว์ที่เลี้ยงไว้ในบ้านมีเยอะมากเลยสัตว์ปีกแล้วคุณครูใช้เด็กๆออกมาจับสัตว์ขึ้นมา1 ตัวค่ะก่อนคุณครูจะอธิบายให้ฟังค่ะคุณครูให้เด็กจับสัตว์ขึ้นมา1 ตัวแต่ว่าห้ามให้เพื่อนๆเห็นนะคะแอบไปก่อนแล้วเราก็ทำท่าทางประกอบตามสัตว์ที่เราจับได้นะคะเสร็จแล้วให้เด็กเคลื่อนตัวไปรอบ
นี้คือม้าเราก็ทำท่าม้าวิ่งไปรอบๆเพื่อนแต่ไม่ให้ชนเพื่อนนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะบอกว่าเด็กๆพาม้ากลับบ้านเด็กๆก็ต้องเอาม้ามาลงในคอกของเขาให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็กลับไปนั่งที่ตัวเองเข้าใจนะคะ เข้าใจนะ อ่ะลมเพลมพัดโผสาดพัดมาไว ลมเอ่ยลมพัดอะไรลมเอ่ยลมพัดอะไร ๆฉันจะบอกให้เด็กๆนั่งลงให้ก้นติดพื้นค่ะเตรียมตัวที่เราจะเล่นแล้วเอาคนแรกเดี๋ยวครูเบนจะเดินไปให้จับพอกล่องพิเศษจะให้เด็กๆจับห้ามเพื่อนเห็นนะแล้วห้ามส่งเสียงบอกเพื่อนด้วยว่าเราเรียกตัวอะไรเบนติดก่อนติดก่อนแอบดูตัวอะไรเลยไปทำท่าแบบนี้แล้วเคลื่อนตัวไปรอบๆเพื่อนอย่าชนเพื่อนนะคะอย่าชนเพื่อนนะคะเข้ามาแถวกลางเลยเข้ามาตรงนี้เลยลูกตรงกลางเลยน้องกิ๊ฟพาสัตว์กลับบ้านเดี๋ยวเป็นขอสรุปอันนี้ให้ฟังอันนี้คือบ้านของนกมันเป็นรังนกใช่ไหมคะใช่ค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าท่อเอาไว้ให้สัตว์อยู่อาศัยนะคะเหยียบค่ะมันบางลูกเหยียบมานั่งให้ตรงแถวตัวเองโอเคส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าบ้านหลังเล็กๆเอาไว้ให้น้องหมาน้องแมวหรือว่าไก่อยู่ก็ได้กระต่ายอยู่ก็ได้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ตัวนี้คือป่าไม้ที่ไว้ให้สัตว์ป่าเขาอาศัยอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์อะไรลูกสัตว์น้ำอันนี้เป็นแม่น้ำเนาะ ให้ฉันกิน เอาไว้ให้ช้างกินให้สัตว์ทุกตัวมาดื่มน้ำที่นี่ที่แม่น้ำได้ แล้วก็ในแม่น้ำเนี่ยมีตัวอะไรอยู่บ้างมีกุ้งหอยปูปลา กุ้งหอยปูปลา ส่วนถ้าเป็นต้นไม้นี่สัตว์อะไรก็จะอยู่ได้ลิงนกมีตัวอะไรอีก มีม้า มีม้าเพื่อนบอกว่าช้างเดินไม่ได้ล้มเดี๋ยวคุณครูตั้งใหม่มีนกมีม้ามีไอตัวเล็กๆหนอนก็อยู่ได้ส่วนในข้ออันนี้เราให้ตัวอะไรอยู่บ้างลูกข้อสวัสดีค่ะคุณครูเป็น สวัสดีค่ะเด็กๆเดี๋ยววันนี้คุณครูมีเกมการละเล่นพื้นบ้านไทยมาให้เล่นหนึ่งอย่างมันชื่อว่าเกมโพงพางใครเคยเล่นบ้างเขาเล่นแบบไหนโพงพางเขาเล่นยังไงลูกโพงพางแล้วไหนบอกเคยเล่นเดี๋ยวครูจะอธิบายวิธีการเล่นให้ฟังเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ก่อน อย่างแรกผ้าเอาไว้สำหรับปิดตาไม่ให้เรามองเห็นอย่างที่สองเครื่องเคาะจังหวะเอาไว้เคาะจังหวะให้มันสนุกแล้วเดี๋ยวดูวิธีการเล่นนะ เขาจะมีเพลงให้เราร้องเดี๋ยวฟังครูร้องหนึ่งเที่ยวโป่งพางเอ๋ย กุ้งพางเอ๋ย ปลาเข้ารอด พาเข้ารอด เสือปลาตาบอด ที่ว่าตาบอด เข้ารอดโป่งพาง เข้ารอดโพงพาง แล้วเดี๋ยวก็จะถามต่อว่าปลาเป็นหรือปลาตาย คนที่เป็นจะต้องตอบคือว่า ถ้าปลาตายถ้าเพื่อนบอกว่าปลาตายปุ๊บเพื่อนทุกคนในห้องต้องยืนแข็งตัวแข็งเลยจะยืนตัวแข็งก็ได้จะนั่งตัวแข็งก็ได้ทำตัวแข็งเป็นก้อนหินถ้าเกิดเขาบอกว่าปลาเป็นเราก็สามารถเคลื่อนที่ไปรอบๆตัวเราได้ อย่าให้เขาจับเราได้แต่ถ้าปลาตายจับเคลื่อนที่ได้ไหมคะไม่ได้เดี๋ยวต่อไปเราจะมาสาธิตวิธีการนี้เอ๋ยปลาเข้ารอดเดี๋ยวปลาตาบอดเข้ารอดโพงพางน้องนนท์ปลาเป็นหรือปลาตายปลาตายเพราะถ้าเพื่อนบอกว่าปลาตายนนท์บอกว่าปลาตายเพื่อนขยับหรือว่าเป็นหิน
ยับได้หรือว่าเป็นก้อนหิน เป็นก้อนหินเราต้องนั่งเงียบๆอย่าส่งเสียงแล้วเดี๋ยวนนท์เขาจะเป็นคนเดินไปจับถ้าจับคนไหนได้แล้วบอกว่าคนนั้นคือใครคนที่ถูกทายเนี่ยคนที่ถูกนนท์จับได้อะจะต้องมาเป็นปลาแทนนนท์เดี๋ยวผู้เป็นเจ้าพานนท์เดินก่อน1 รอบเพื่อนๆจะอยู่รอบๆตัวเรานะนนท์ลองจับดูแล้วทายให้ถูกว่าคนนั้นคือใครห้ามขยับเราเป็นก้อนหินห้ามขยับคนนี้คือใครโอ้พานเอ๋ยพาเข้ารอดเดี๋ยวปลาตาบอดเข้ารอดโกงพานเดือนปลาเป็นหรือปลาตายปลาเป็นเราขยับหนีได้ไหมคะได้น้ำหนีได้อ้าวลุกเลยอย่าไปจับเลยอันนี้เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งทายเรามาตรงนี้ลงมาตรงนี้ลงวางตรงนี้เดี๋ยวจับดูนั่งลงจับให้ทั่วๆเลยเดือนจับดูทายดูปลาตัวใหญ่ไหมเนาะแก้วถูกต้องไหมคะเอาจับมือเอาแกะมาดูรู้ว่าเป็นแพรวอ่ะรู้ได้ไงว่าเป็นแพรวรู้ได้ไงคะว่าเป็นแพรวจับอะไรดูจับพุงแพรวเป็นพุงใหญ่ใช่ไหมตรงไหนก้มตรงไปนะซ้ายมือก้มดินั่งลงจับมือเพื่อนเอาหมุนเอามือแตะเอามือปัดไปรอบๆตัวเอามือปัดไปรอบๆตัวนั่งลงเอามือปัดไปรอบๆตัวปัดไปเอาเจอยังจับดูว่าเป็นใครเรียนทำบอกนะวันนี้เป็นใครจับหน้าดูสิจับหน้าดูนี่เป็นใครวันนี้เป็นใครอย่าบอกดิเอาจับดูจับ2 มือเอาทายดิว่าเป็นใครเป็นใครจับดูดิจับพุงดูดิใช่เปล่าไหมวันนี้เป็นใครใช่เปล่าไหมคะไม่ใช่เอาจับต่อทายต่อเอาขยับไปดิข้างๆบ้างคนข้างๆบ้างวันนี้เป็นใครเอาจับดูติบอัปเปอร์ติบเป็นต่อเราเล่นพื้นบ้านชื่อโป่งพางเป็นการเล่นเกี่ยวกับสัตว์อะไรนะสัตว์น้ำที่เรียกว่าปลาแล้วเวลาเราเล่นเนี่ยเราได้อะไรบ้างเมื่อกี้ที่เราเล่นโป่งพางเราได้อะไรบ้างได้ขยับร่างกายใช่ไหมหยุดฟังเราได้ขยับร่างกายใช่ไหมคะขยับยังไงวิ่งด้วยแล้วขยื่นร่างกายแล้วเราไปจับใครจับเพื่อนแล้วถ้าเราเป็นปลาตายล่ะปลาตายเราอยู่นิ่งๆแล้วถ้าเราปิดตาล่ะเราปิดตาอย่างเงี้ยที่เราปิดตาเราได้อะไรด้วยเราได้ใช้ประสาทสัมผัสมือตาทำไปทั่วจับเพื่อนแล้วเราก็มาทายใช่ไหมคะว่าเพื่อนคือใครวันนี้เก่งมากผมมือให้ตัวเองค่ะมือให้ตัวเองแล้วเดี๋ยวเดินขึ้นห้องไปล้างมือให้เรียบร้อยเข้าแถวค่ะเข้าแถวค่ะแล้วเดินกลับห้องไปเดินไปเป็นแถวเลยอย่าวิ่งนะคะค่อยๆเดิน